ลี่ยแล้ว จ้า หวานเจี๊ยบก็เป็นหมาเลยทีนี้ ตั้งโชว์ไว้ตั้งโชว์ไว้ ทำไอ้นี่ไงทำห่วงทำห่วงกลมๆอ่ะ ทำได้อยู่ เออ ประเทศอยู่มาแล้ว มันกระเด็นเป็นต้อง
ดูให้หน่อยเตียงในห้องเย็นมีไหม